เป็นลาสองบนกะสะท้อนพวงสลานกะมาโน้นคือสิมันหีน้อน้องหลวงกางเกงยึดจนเป็นร้องได้แต่ยืนทะเลมองภาพน้องบาดใจยี่ห้ออย่างเด้น้องลาก็ได้ถึงหนาสิซื้อมาให้ใหม่ใส่แล้วให้ก็วัดขนาดมันสิตะกี้บาทสิซื้อให้สามใหม่ไม่ว่าจะดูมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดส่วนบ้านเป็นหัวเป็นหัวใจกว้างยับขึ้นจนเรากลายเป็นเหี้ยไปส่วนขึ้นนอนได้ห่ออยู่บนท้องแล้วไปน้ำในจังสีนี่เราไปน้อสวนบ้านเลิศจงบุญบ้านสมองเย็นหนาว่ามีกันเย็นที่สำได้เอดอกบางทีมันสาวใส่เย็นไอ้ว่าได้อ่านกินแต่กินมันล่อตาบ้าดูกะสิว่าตายซาให้บ้ายาวกะสิว่าล้วนตาใส่โชคยุบยวนดวงรักหาพอได้ดอกลาก็ตาหายบันเห็นเป็นบุกเด็ดตาเด่นตาบ้ากันเพราะยังดอกลาจะมาทางใส่ชายน้ำโหนกยาไอโหนกยาจะเป็นแป้งเห็นชัดใจมันขัดไม่ส่วนฟังหาที่นั่งมองเราได้ดีอยากไปห้องในห้องไว้ในห้องจนแค่รอวันจากส่วนหน้าอันตาดูมาเรื่องเย่หอดเดียวคนงามดังจันทราน้ำขึ้นของไม่ตามักษาเสียเล่น้ำขึ้นไหลเถอะเนาะหมดเลยเนาะสองคนนั้นบ่ได้ส่วนกันไปออกไปนั่งมักกะโดดขึ้นมาติดดีเราสิพาไปกับควนความลาสิพาไปนาเดินยังดังดังยังเดินดังยังเดินดังยังเดินยังเดินยังนาดังยังเดินดังยังเดินดังยังเดินยังเดินยังนาไปผู้ชนมองโลตลาดเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
ใส่และขักกูได้บ่เป็นและขักเล่นเล่นหน้าด้านบ่ไอเอาดีใส่เก่ามาใส่ออกหลังออกไล่บ่โหจะหักเองที่สนานเก่าบ่ได้กายอย่างมันใจว่าต้องไปจากไอ้บ่ได้เองบ่แม่แม่เป็นพ่อสิได้ตามเงินตามความแต่ไอเกิดมาพร้อมกันจึงไงสักคนละใจไปสิเอาไปเฮ็ดแล้วให้เสียวงตระกูลสาวต้องมารอคอยอ้ายต้องมารอคอยอ้ายต้องมารอคอยอ้ายต้องเต่าเอ้ยเฮ้เต่าเอ้ยเฮ้ยเต่าเอ้ยเต่าหายไปใส่พี่สิเลแล้วเด้อพี่สิละจะได้เล่าบ้างอำเภอเล่ากันนั้นหัวใจน้องร้องมาสังเฮาอย่าคู่พี่รองเว้นมาสังเฮาอย่าคู่พี่รองมาดมือตามก่อนมาโชว์ที่เต่าลอยสาวที่ไม่รอคอยอ้ายที่ดูรอคอยอ้ายที่ดำรอคอยอ้ายเต่าเอ้ยเฮ้ยเต่าเอ้ยเฮ้ยเต่าเอ้ยมาเลยมีเสียงพลายมาไล่พอดหอยชายคนเดียวเดียวที่พอดจนช่วยหัวใจสวอยไม่พันลอยลงจากสะกอนมันหลอกมาลมได้จากสะกอนมันหลอกมาลมไม่ให้ดอกรักพงพบน้ำตาย้อยเอวมาสองหัวใจความเดือดเขาผู้พาตลอดจุพันผ้าแดงน้ำไอโอ้มาเฮ็ดน้ำนั้นบังไฟช่วยหัวใจอ้ายคิดฮอดคนเคยสาวต้องทำเต้นนะฮะอ้ายบ่ยากสัญญาว่าห้ามบ่เห็นแม่คนมาเขาลงลอยเอาแม่คนมาเขาลงลอยว่าต้องให้อ้อยใจให้อ้ายนึกบ้านเขาสาวที่มารอคอยดาวที่มารอคอยดาวมาที่รอคอยดาวเต่าเต่าไงพี่ไม่เต่า
หัวพะวอนเป็นนางประหารมือนี่มาสิป้าบุหอนเต้านั้นอาหอนโยนทวนก็เป็นการรบกวนซึ่งจะออกดอกหอก็เป็นการรบกวนซึ่งจะออกดอกหอเอาแต่เราเท้ามาหัวสักทีตาละเอาแต่นางประหารเอาแต่คนโง่เอาตั้งแต่นางเดียวบนคอเบิ่งพักเล่อย่าพักเล่เดียวบนคอเบิ่งพักเล่อย่าพักแม่ยกกันมาเยี่ยมอ้าวฮันนี่บ้านเต้ยิ่งเสียงอ่ะบ้านนั้นก็เลยเป็นแบบเต้บ้านนั้นเราพูดเดียวเว้ยบ้านไม่สู้ร้องแดงน้ำตาสีเป็นโฉมโดนต้องแล้วก็เด็ดดาวเส้นของเราให้บ้านให้เป็นแม่แล้วมาดีก็แหลกเลยกูเล่นสกุลแม่น่าหันดูดูว่าบ้านวันนั้นเต้นแล้วหายใจอ่ะก่อนนั่งฟ้าฟ้อนก่อนเด้อก็แม่นเอาเด้อเฮ้ฮีอ่ะเรียกตามอะไรกันแล้วกันครับสุดยอดหน้าเวทีนะคะอยากเต้นเป็นไหนของขึ้นมาได้นะคะจัดไปได้สาวมาล่ำสีเส้นไปค่ะโอกาสมาสีใส่แน่นอนมาหัวเบอร์แล้วเจอกันค่ะมอบให้คุณแม่สไลด์กันแล้วกันนะคะมักให้ซื้อแม่มักให้ซื้อว่ะลูกเต้นทั้งลูกเลยเด้อแม่เด้อสวัสดีบัญชาหรือว่านรกเป็นใจที่ทำลงไปหัวใจมันปาดหนารู้กันเลยว่าเขาเป็นมีภรรยาชีคักแต่ใจเรานะไม่เคยจะลืมสักทีหรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรองชีคนกำลังได้แต่เฝ้ามองแต่พวกเขาโอ้นอสวรรค์วันไหนชีได้เป็นของเอาชีคนกำลังอยากชีพวกเขานอนร้องไห้ทุกวันไปแล้วชีเขาหัวเขารักมันเล่าใจเอาดีหัวเขารักมันเล่าใจเอาดีตื่นมาน้องและไม่จะมีไปหาชีอยู่ใส่ไม่จะเล่เรามาพบมาเจอยังบอกเธอจะคอยเจอกับน้องมันเป็นห้องละเพียงเที่ยวตามสามาหวังไม่ได้ละพอได้แค่มองเกิดมาชาตินี้รู้ดีว่าเป็นเมฆเป็นกามชีคนกะขัดที่สิ้นและดำแต่จะทำไม่ได้รุ่นเดียวกันต้องไอ้มันมีหน่อยเอาผู้เสียต้องเด็กหน่อยป.3 ป.4รับเรียนมาเคยค่ะที่ข้ามกันทุกตัวยังว่าค่อยปวดควรคืนนี้ขอลาป่วยเดินดูเดินขึ้นม.2ต้องเรียนกับสาวหลายอันอย่างจีบอย่างอายแบบนี้แต่คนสาวอันเดียวสิก่อนมาไอ้นอนตื่นสายเบาหน้าและอย่างอายว่าไอ้ใส่แผ่นเพื่อนจะแปดเหมือนขาคือบอลลูกโดนหอยแน่อยากเจ็บหัวตาคือกันเดนเอามาหักกันดอกลาอย่างหัวซาทำถึงมาเศร้าเดียวหลับทำมาเศร้าเดียวใส่บอลหลับครับเฮ้ยเศร้าใส่แล้วเศร้าเดียวหลับทำมาเศร้าเดียวใส่บอลหลับครับเฮ้ยเศร้าใส่หลับทำมาเศร้าใส่แบบเพื่อนหลับทำเอาสมองเป็นน้ำนองมองเอาสมองเป็นน้ำนองมองมาไปหาหมอลำปองมาแม่ตี โมเมน ไปอยู่ว่าฉัน ไปได้จับได้ แต่ห้ามก เขาไปยังกำอะไร ำมันสิแขน ว้าว โอ้ยมันนักเต้นโมโอ้ยมันนักสมโอโอ้ยมันเป็นนักพาวมันหอมโอ้ยมันนุ่นอ่างตองแถบโอ้ยมันยกร่องถึงนอกฟ้าเนื้อใจโอ้ยมันเอา
จะสิ่งนี้เจ้าสิ่งเธอเธอเงาเธอไงลูกผู้ใดมาถึงใจเธอเนาะอันนั้นมาแล้วก่อนเจ็บจากบุญพอจากบุญแม่ไม่ได้ให้มาแล้วแท้ให้กันเกิดสิ่งใดบอกมาแล้วก็ต้องอ่านใจมันเก็บไปพักคิดว่าเจ้าได้ก่อนได้หอมดีดอกน้องได้เชิญได้ชมดีดอกเจ้าได้หัวเสือพิธีจะมาที่สิ่งทุกอย่างไม่ทอดเดือดแผลสิ่งตาชนบ้านได้เก็บฝักพับกันกับเจ้าเมื่อที่สิ่งของเราเป็นตัวหาเนี่ยเบาๆทำไมโอ้นี่มันมักแตงโมโอ้นี่มันมักส้มโอโอ้นี่คงเป็นมะพร้าวน้ำหอมปานเหลือใจโอ้เสือปัจจุบันแรงว่าร้ายยังบ่ได้เห็นใจของเธอจะหลอกผู้เบาหน้าเหล่าหน้าเสือให้ลบกับของเธอหลายคนบอกว่าหายหัวเป็นคำตัวแต่ก็นั่งสู้แต่เมื่อดีเมื่อที่อายลดคนได้ดาวประกาศให้คนจะหัวจะเป็นยังไงสุดแค่เพียงภายนอกแต่ทำไม่เสร็จเอาแต่มาเอาความเราไม่ได้เจ็บมาเพียงพอเลยก็พูดไรกันจะต้องต่อไปเพื่อเข้าใจเธอสุดแค่เพียงภายนอกแต่ทำไม่เสร็จเอาแต่มาเอาเราไม่ได้เพียงพอเลยก็พูดไรกันจะต้องต่อไปเพื่อเข้าใจเธอผู้หญิงขอทางสวัสดีครับผมอดใจไม่ลงได้เลยสักวันเลยกับได้อีเมลได้ให้เราสักครู่ที่การเป็นคนเราคนละต้องเข้ายังมีด่าเจ็บเบิกหัวใจของเธอเห็นได้ใจผู้บอกก็มียังมีเที่ยวกับผู้ชายมาถึงโดนออกลายให้เขาแต่ผู้ชายที่เที่ยวเป็นของเด็กมีเส้นเก่า3 ปีบอกแค่ผ่านผู้บ่าวหูเจ้าก็ให้อยู่แก่ใจเจ้าไม่ยังขับได้ว่าอายพอแต่ใจสุดแค่เพียงภายนอกแต่ทางไม่แสนเราแต่ว่าเอาของเราให้ได้จะพอเพียงพอแล้วก็พูดไล่กันจะเดินต่อไปได้ข้างใจเธอสุดแค่เพียงภายนอกแต่ทางไม่แสนเราแต่ว่าเอาของเราให้ได้จะพอเพียงพอแล้วก็พูดไล่กันจะเดินต่อไปได้ข้างใจเธอผู้หญิงขอสุดแค่เพียงภายนอกแต่ทำให้แสนเมาแต่ว่าเอาของเราให้ได้เพียงพอเพียงพอแล้วก็พูดไล่ใจจะตัวต่อไปเป็นคนไทยเธอสุดแค่เพียงภายนอกแต่ทำแสนเมาแต่ว่าของเราให้ได้เพียงพอเพียงพอแล้วก็พูดไล่ใจจะตัวต่อไปเป็นคนไทยเธอคนขอเชิญที่ต่อกันนะครับผมผู้แฟนฟันให้คนที่กำลังไล่สดคือคนที่อายทิมไปงานแต่งให้มาบอกว่าอัดคลิปห้องให้ลามลาหน้าเฟซคือหน้าเวทีมีฤทธิ์ดียอมใจอยากฟังหมอลำวันใดคอมเมนต์มาได้ขอมาหมอลำและหมอลำหน้าเฟซเป็นเหตุให้มีน้ำตาหากฟันมาลงจากมาคลิปหน้าสิขอแก้ตัวไปขอให้อายที่สุดก็มาหักกันมันกัน
เป็นมือกับนายน้องเจอบ่แช่บ่มาดอกอายสิเก็บเอาไว้เสมอน้องการันตีแล้วเด้อเขาจบอยากเป็นทางการ ก่อนนี้สมาเตยล้านอาเป็นก่อนนี้สมาเตยล้านอาเป็นที่จะให้เป็นพิเศษสำหรับคนแม่ทำลายปวดหัวใจรัวให้คนถึงตัวได้อายสัมมาเมสักวันหากินน้ำทำอะไรให้เจอให้จับเด้อใจอย่าหักไปง่ายอีกเด้อเตยล้านอาหักเตยล้านอาหัก ใหญ่มันน่ะมันอยู่หน้าเฟซแชร์ดังไปทั่วประเทศมีคนแห่ดูฟังนิดได้ละจิตนาฉันน้ำตาจิตกุลาน้องเขาถึงลาใจน่าจะพอก่อนเดินก่อนเดินลามาเป็นนะสำหรับตองไฟบานบอลักสีดำเงียบดีกว่าเดินยังดังไม่ห่างเดี๋ยวเอาพิษให้ค่ะหลังจากจบรับสิโอเคค่ะหลังจากจบรับสิเขาจัดให้นะมันจัดก่อนวันที่นี้ป่าเดี๋ยวจะในช่วงสุดท้ายนะคะในช่วงสุดท้ายเลยกันแล้วกันนะคะสัก4-5 ผลงานเพลงกันแล้วกันเดี๋ยวหน้าเวทีก็บ่มีมาเนาะเดาน้ำกันเด้อค่ะเดาน้ำกันเด้อทำสิ่งร้อยงามค่ะสิ่งบุคคลราชธานีฟังก่อนกันแล้วกันค่ะใกล้สิเรื่องมันจะได้รับอะไรก็โอ้ฮักเครื่องใส่ปิดหมดเลยบ่ได้ก่อนยังไงฮักเครื่องเปิดมาจ้าจ้าเปิดฮักเครื่องมาจ้าถอดถ้าจ้าถอดแน่นอนว่าฉันบ่ได้เห็นแก่เงินดอกแต่ว่าเงินมาพาก็รุนคุณพ่อสัทธาลิศนามาเอายาวหมอรับเสียงลูกสติงมาไว้รถไว้ที่เจ้าเสียรับนะเด้อบ่สาวบ่ยาบ่ไว้จังหวัดเดือดโกรธเดือดพอติดใส่ดินและอยู่นี่เป็นยกให้เด็กว่าคนโม่พักกันเป็นนะกันเป็นเดียวเด็ดห้าพัดมาโตสัทธาพามวนวันบ่สาวบ่ทำไมสมัยมาคนซอยตาสุขสันต์ในวงเราสุขสันต์ในวงเราบัดเฮาสนุกสนานเต้นกันมายิงชายมาเต้นกันทางยิงชายมันอีสบายตัวฉันจะบ่ออกนักร้องฉันนำต้นสาวคนจะพาจะเตะเอาเล่นเข้าไปเอาเล่นเข้าไปยาวเข้าไปเป็นหมอสักสนใจหมอลำซิงรักจริงให้เอกได้พอถึงจะน้องจะรอหักสักคนเพลจะจบสี่ห้องเจอย่างบังเปิดหน้าตาคอยเสมอรักจริงเปล่าเอาแน่เด้อรักจริงเปล่าเอาแน่เด้อเปล่าเสียเด้อรักจริงนะจะเสียใจกินเบาอิ่มมางานเนี่ยถ้าเกิดมาห้องเราชี้เก็บสวงกันได้บ่รู้กันหลอดมาเอวแม่เอวพี่ใส่แม่เก็บพุ่งนะแม่เด้อเด็ดเอววัดมาเด็ดผีสวดเอาดีๆเด้อคนสังเกตดูเด้อเราไปดาราเด้อเจ้าจังไหนก็ได้เจ้าของนาบินเจ้าจังไหนก็ได้เจ้าของหนีไงเราเสียพี่น้องเดินทางอุบลราชธานี เอาทางผู้ชายแม่ทางผู้ชายเดา เจ้าจังไหนก็ได้หามไงเก็บได้ใจหน่อยยืนได้ดีมารับคำสั่ง
าเจ้าของขันดาวคนนี้ขันดาวจังสีเขาจะว่าเอาหนีหน่อย คนอีสานเกียรติดอกบัน เอาสังเกตจังไหน โอ้ยนั่งเบิ่งเลยเนาะ เด้นอระวังเอ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ยเดี๋ยวแน่น้องเอ้ยเดี๋ยวแน่น้องเอ้ยเดี๋ยวแน่เฮ้ยเดี๋ยวแน่น้องเอ้ยเดี๋ยวแน่เฮ้ยเดี๋ยวแน่น้องเอ้ยเดี๋ยวแน่เฮ้ยเดี๋ยวแน่เฮ้ย เปิดทั้งสองทางดีกว่าก่อน เห็นไหมเท่าเห็นไหมเห็นแล้วไหมเท่า โอ้ว้ายปวดต้นพอดี ลงสักก่อนหน่อย เห็นแล้วไหม นี่ยังพวกบางอย่างหัน นี่ฮะ เดินหน่อย ฮะ ไป มันคืออีกอย่างเขา พอรู้ก็เกิดภาพเป็นแต่น้อยเท่านี้ยังบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อ เงี้ยเละเด้ แต่สังเกตให้เบิ่งสักก่อนนะ สาธุเราคนคำสอนผิดตัวขอให้มานั่งรถจิราหนีไงก็โต โอ้ยมาเข้ากลางเจ้าของเนาะบ่เนาะ เอาตัวเนี่ยเดี๋ยวมาสิเดี๋ยวแม่เขาเคยเดี๋ยวแม่จะเคยเดี๋ยวแม่เคยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวกูก็เวียนมารับไปซะอยู่สู้เห็นว่ากระไดเวียนกันไหนก็มาได้กันเชื่อสิเอากระไดหาเครื่องไม่แต่เอาไปก่อนนะกลับมาเดี๋ยวกูจะตัดหีถิ่มมันแล้วใช่หรอ นั่นมันน่าเว้ยเป็นตะคักเสียวะบอสเสือนั่น ทางซื้อไอ้เนี่ยซื้อมาจากไหนก่อน เราไหว้ที่เมืองเลย ไอ้ก็ไอ้อันคุณเจียวอันเจ้าให้ ถามชื่อว่าชื่อยังก็บอกชื่อเนาะ เจ้าให้ข่อยเฮ็ดว่าหันเจ้าบ่คิดแน่เตี้ย เป็นหยัง บ่ข่อยสิค่อยแข็งเด้เนี่ย แม่นว่าแม่ยังอะไรอยู่ โอ้ย ไม่มีจอยเลยเป็นแต่หำทั้งนั้นเดี๋ยวเนี่ยไอ้เอ้ยเดี๋ยวเนี่ยไอ้เอ้ยเด้อนังเด้อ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 อ้าว พ่อแล้วพ่อแล้ว สองสามเอาเลยแม่ โอ้ย คันมาเอาตอนนี้มันก็สิบ่ได้เด้แม่คอยก็จอบอยู่แม่บ่ได้จ้าเชื่อ เอาแต่ย่ำห้องน้ำตาเว้ย ฮะอย่าหลับตาที่ล่ะ เลย ไม่ได้เอา ซื้อเอาด้วย อย่าหลับตาเด้อมันโอ้ไม่ได้กุมเสื้อมานั่งไม่ใช่คนเดียวจะตัดผีผีมันไม่ได้เอาเลยเด้อดอกดวงเอ้ยเดาแม่ให้เอ้ยเดาแม่ให้เอ้ยเดาแม่ให้เอ้ยเด้อใจเด้อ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  ลงซื้อลงเอาเจ้าเดือดตีน จะเป็นแท็กซี่ขออนุญาตไปฉี่กันสักวันเด้อแม่นะ เอาเพื่อนตั้งสั่นผู้ใดสิสีกันเที่ยงคืนหาเบา โอ้ยมันเกินมากหรือย่ำไหนก็ได้ตัว เพราะนั่นเจ้าสาวสวยเรียกเธอแล้วก็ได้ชิลูกสาวแม่น้ำสีน้ำยาผมหยิบได้ละขนาดเลย บ้าเกินมากว่าเนี่ย อันนี้เดี๋ยวดังขนาดลูกชุ่มอันพักสัน นะ ไปซ้ำเขาบ้าง ใส่ ไปซ้ำเขาบ้างเนี่ยไปซ้ำเขา โอ้ยกำลังแทงอยู่ นักเนี่ย เนี่ยไม่ใช่ว่าซ้ำหรอกใครว่า นี่ยังก็มาประซ้ำ โอ้ยอันนึงมันแตงโมไว้อันนึงมันแมว เสียใจเด้อเอาจะนั่งหัวไงก่อนลูกเรียนแล้วก็มาสาวสวยค่ะพูดละแผ่นนะพูดละแผ่นวันนี้เรื่องราวจะมาให้คนละแผ่นนะนับระยะหี แทนไหนแทนมัน อีใดที่ไหนก็งานไหนหน่อยอีใดที่ไงก็งานไงแต่ว่ามันมีสี่แผ่นคำ ยิ้มเดิม เอาไปยิ้มเล่นเลยป่ะ ค่ะอัศรามันของอาจารย์นักเรียนสถิตาภาพเข้าการโดยทีไอ้ดาวนาได้เสื้อสาวสวยกินแก้วกันเลยค่ะเจ้าภาพคุณเจ้าภาพคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพก็แล้วกันค่ะดังไปงั้นนะโอ้เป็นงานตั้งผีสูงยีน่าสุดอะไรส่งว่างแหมมาตั้งผีไงก็มองเดี๋ยวยังรู้แม่ ต้องไปพุ่งเลยจะไหนจบแค่นี้แหละค่ะ รอดนะ เจ้าบ่ได้คนสิซอยมองไหนคนซอยบ่ได้เจ้าก็ไปโลด สติแกแต่เพื่อนไปจุดสีไหนกันเจ้าพี่น้องเจ้าช่วงสุดท้ายท้ายสุดก็เลยครับผม
แสดงหน้าบ้านอย่างกันไปขอบคุณทีมงานเจ้าภาพและประชาชนนะครับเพื่อนใส่หาทีมงานเรื่องเศร้าก็ด้วยผมสอนน้ำแร่คุณแก้วลุกจิราเสียงสวรรค์คุณแก้วแดนก้าวการโดนเกมวันนี้นะครับแม่บอก เสือมาได้ละเสือมาได้หาเนี่ยหัวเอาไว้แล้วเนี่ยขึ้นไตเนี่ยบ้า เจ้ามาข้างมาเจ้ามาข้างหนีก็ไม่ได้จ้างมาเกิดดอกแม่หายมาวันนี้แม่ไม่หนีตัวเองค่ะ หนีหนังหลัง หนีหมอย หอยหนังหลัง ไปเย่ฉันซ่อนหาเพื่อนจะพูดทุกคน เชียร์ปุ้ย ยัดได้นะคะยัดได้แต่ว่าจะดึงหัวนม เชียร์ปุ้ยเฮ้ยจอมสักคนต่อไปเพื่อพี่มันเหลือเพื่อพี่ตามเหลือมา เฮ้เฮ้เฮ้ เอาเองเนี่ยต้องเดินมาเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยอีไหนเราไปนะทีหน่อยมันเสียไฟเลยสุดยอด มือดีเฮียนคอยประมาณเขาต้องแหล่คนเด็กในเด็กแรงห้องยังจะต้องดังมีตำบักหงหมูหัวและกุ้งหางถอดให้ใจดังกำลังนั่งไม่ค่อยใส่ทั้งอยากสิขออยากสิให้คุณบอกคอยให้ป้าไปเอาห้องผมห้องให้ป้าทักกันเดินไปห้องเพื่อนป้าครับป้าเขาจะหอดป้าเขาว่าอยู่กับป้าพอผมหัวผมให้ป้าไปได้เลยหัวด่าหัวหายกับเรื่องเสียงหัวเขาเก่งหัวเรื่องอะไรฮะหัวแค่เราถึงจะรู้ป้ารู้ผมอยากต้องงอมหากหัวไหลมาหอดทำก็ต้องเข้าห้องเดี๋ยวหอดโอ้โหผมหัวเขาไปป้าไปได้เลยหัวด่าหัวหายกับเรื่องเสียงหัวให้ล้มเก่งหัวเรื่องอะไรฮะหัวแค่เราถึงจะรู้ป้าลุ่มผมอยากต้องทำหากหัวไหลมาหอดทำก็ต้องเข้าห้องเดี๋ยวหอดโอ้โหขอบคุณนะระยะทางมันก็ไกลห่างสุดที่หอดเทียนเราต้องเวลาผู้โยนเอาว่าเป็นโลกใส่เอาต้องที่ห่างรถเอาทหารโจมบ้าหลาก็เอาหูก็หิวก็หิวเขาโอ้ยไปหน้าเลยมาหน้าหัวหายกับรถเสียงดังห้อยเห็นรถเก๋งหัวรถกันเลยฮะรถแค่เขาถึงน้ำลูกตาหอบลุงแก่ต้องทำหากหัวไหลมาหอดทำก็ต้องมองเปลี่ยนหอดโอ้โหหัวเขาไปมาไปหน้าเลยมาหน้าหัวหายกับรถเสียงดังห้อยเห็นรถเก๋งหัวรถกันเลยฮะรถแค่เขาถึงน้ำลูกตาหอบลุงแก่ต้องทำหากหัวไหลมาหอดทำก็ต้องมองเปลี่ยนหอด